ดีชาวขอนแก่นครับสวัสดีครับผมเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ว่ามาขอนแก่นแบบว่าแทบทุกเดือนเลยนะครับแทบจะคิดว่าขอนแก่นนี่เป็นบ้านที่2เลยนะครับก็ผมเองเป็นนักธุรกิจที่จังหวัดอุบลราชธานีครับทำธุรกิจหลายอย่างอย่างที่ MC บอกครับทำรับเหมาก่อสร้างเปิดร้านสปาเลสร้านอาหารนะฮะแล้วก็มารู้จากธุรกิจนี้โดยติดต่อมาทางออนไลน์มีใครบ้างติดต่อมาทางออนไลน์มีไหมครับมีผมเหมือนกันเข้ามาแต่ว่าเข้ามาตอนนั้นไม่ได้สนใจเรื่องแอปพลิเคชันอะไรเลยนะฮะสนใจในเรื่องของ Product ที่เป็นนวัตกรรมซึ่งที่คุณเหมียวพูดไปเกี่ยวกับนวัตกรรมสเต็มเซลล์นะผมตื่นเต้นมากเกี่ยวกับนวัตกรรมนี้เลยเข้ามานะฮะทดลองใช้ Product อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยไม่ได้สนใจธุรกิจเพราะว่าเรามีธุรกิจของเราอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าใช้ Product ตัวนี้ไปแค่3 อาทิตย์รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะมันทำให้เราหน้าตาเด็กลงมาซึ่งตอนนั้นผมอายุ42 ปีเกิดมาไม่เคยอายุ 42 เลยนะก็รู้สึกแบบว่าหน้าตามันไปนะแต่ว่าถ้าจริงๆผมเป็นคนเชื่อคนยากนะใครเชื่อคนยากบ้างผมพูดหน่อยผมเห็นภาพ before after ผมไม่เชื่อผมก็คือเลยทดลองใช้แล้วถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะฮะก็เดี๋ยวไปหากันนะฮะแต่พอใช้ดีใช่ไหมครับผมก็เป็นนักธุรกิจก็รู้สึกว่าเราใช้โปรดักต์ดีโปรดักต์ที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยถ้าเรามาขายคิดแบบง่ายๆนักธุรกิจเลยคงจะดีนะครับอยู่ที่อุบลนะฮะผมก็เลยคิดนะครับอยากจะเปิดช็อปแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็เอาของมาแล้วก็ขายนะปรากฏว่าพอผมไปปรึกษาคนที่แนะนำผมก็คือคนที่เป็นโค้ชผมนะเขาว่าไม่ต้องเลยคุณมีสิทธิ์เข้ามาทำธุรกิจได้เลยคือผมไม่ใช้สินค้าผมใช้ดีเพราะว่าผมอยากจะขายสินค้าคิดแค่นี้ว่าไม่ต้องคุณมีสิทธิ์ทำธุรกิจเพราะคุณเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันที่มันสุดยอดคือ J Mobile ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่พอมาดูปุ๊บแล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังพอศึกษาจริงจังปุ๊บปรากฏว่าตื่นเต้นมากนะฮะเพราะมันสามารถทำได้แบบง่ายๆอยู่ที่บ้านก็ทำได้แล้วรายได้มันเข้าตลอดเวลาที่สำคัญนอนหลับยังมีเงินเข้าใครอยากได้บ้างนอนหลับมีเงินเข้าใครอยากได้ขอมืออีกครั้งหนึ่งครับใครยกมือขอให้ได้จริงๆนะครับแล้วจริงๆแล้วผมก็ได้จริงๆนะฮะคือผมตื่นเต้นมากแล้วผมก็มาเรียนรู้นะเพราะว่าอย่างที่บอกออนไลน์เราพูดภาษาแบบบ้านๆง่ายๆเลยคนเข้ามาซื้อของเราตอนไหนก็ได้จริงไหมวันมาซื้อตอนไหนเงินก็เข้าตอนนั้นคิดแค่นี้พอนะผมก็ทำมาเดือนแรกผมรับมา 20,000 กว่าบาทเดือนที่2รับเป็น 80,000 กว่าทั้งหมดทำมาตอนนี้รับมาแล้ว12 ล้านครับและที่สำคัญนะการท่องเที่ยวคือโบนัสของแถมแล้วเที่ยวมาแล้วประมาณเกือบ20 ประเทศแล้วนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะเห็นโอกาสนี้แล้วก็เข้ามาร่วมจอยด้วยกันนะครับผมเองแล้วก็ทีมงานพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนครับสวัสดีครับ